วัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก12ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนวันนี้จะเป็นเทปสุดท้ายของพวกเขาอีกแล้วครับผม อันนี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดของเราที่เอาพวกเขามารวมกันแต่ไม่เป็นไรนะมันหัวจะปวดนะอาจารย์ไม่เป็นไรอดทนกันหน่อยนะอดทนกันหน่อยสุดท้ายแล้วสัปดาห์สุดท้ายแล้วจริงๆเอ้าไปพบพวกเขา12ท่าน12ราศีสวัสดีครับเห็นหน้าพี่ป๋องแล้วอยากฟังเรื่องผีครับนี่จะฟังก็ฟังอะไรเหรอโอ้โหนิกกี้เรื่องที่มาเก๊าไปถ่ายรายการที่มาเก๊าครับอาจารย์ลิงครับผมก็ไปถ่ายรายการที่โรงแรมผมจำชื่อโรงแรมไม่ได้ครับพอตื่นเช้ามาก็มาทานข้าวที่เบรกฟาสต์พี่พอทานข้าวเสร็จจำได้ว่าลืมเสื้อแจ็คเก็ตผมก็เลยบอกทีมงานว่างั้นเดี๋ยวผมขอขึ้นไปเอาเสื้อแจ็คเก็ตบนห้องก่อนจังหวะจะลงมาล็อบบี้ข้างล่างผมว่ากดลิฟต์ทุกครั้งที่กดลิฟต์มันก็เวลาลิฟต์มามันก็ไม่มีเสียงมันก็เปิดทั่วไปครับแต่ว่าครั้งนั้นผมได้ยินเสียงลิฟต์พอลิฟต์กำลังจะมามันมีเสียงลิฟต์แบบตึ้งแล้วลิฟต์มันก็เปิดครับพี่ลิงซาวมาผมแต่ว่าพอเปิดวันนั้นจำได้ว่ามันเปิดแค่แบบเศษ1/4ของลิฟต์มันเปิดแค่แบบนิดเดียวมันเปิดไม่หมดพอมองเข้าไปข้างในครับมันไม่ใช่โถงลิฟต์แต่มันเป็นแบบสายสลิงลิฟต์สายสลิงลิฟต์เป็นเหมือนลิฟต์ยังไม่มาแต่มันเปิดก่อนมันเหมือนลิฟต์ช็อตพอนอกจากนั้นมันมีมือคนพี่ออกมาข้างนอกใส่ถุงมือกาวหมอเรื่องจริงพี่ป๋องใส่ถุงมือกาวหมอแล้วก็ลูบออกมาลูบพอลิฟต์จะปิดมือมันก็ปุ๊บหายเข้าไปพอสุดท้ายเหมือนเขาอยากให้เราเจอคนเดียวพอลิฟต์ปิดปุ๊บสัก5 วิก็จะมีแบบคนเดินมารอลิฟต์ทั่วไปแค่นั้นเองเรื่องจริงแต่ไม่ใช่ถุงมือช่างนะไม่ใช่ถุงมือกาวหมอแล้วครับจำได้แบบติดตาเลยมาเก๊าผมเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่แล้วย้ายปกตินอนกับพ่อก็จะเปิดไฟให้เจ้าที่ตีจูเอียะที่บ้านเป็นคนจีนวันนั้นไม่ได้เปิดไฟเพราะไม่รู้แล้วก็ไปนอนอยู่บนเตียงกลางคืนอยู่ๆก็มีคนมาดึงมือผมขึ้นจากเตียงผมก็ไม่กล้ามองเพราะผมกลัวผมก็มองผมเห็นเป็นขาแล้วเขาก็ลากมือผมจากเตียงผมลงมาที่ข้างล่างตรงหน้าตีจูเอียะแล้วเรารู้สึกว่ามันมืดมากตรงนั้นแล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วลงไปข้างล่างก็คือมืดจริงๆแบบทุกอย่างเราลืมเปิดไฟมาแล้วเราก็ลงไปใหม่อีกทีนึงใช่ก็เลยเปิดไฟให้เขาแล้วก็เจ้าที่มาเตือนแล้วที่บอกว่าเฮ้ยเปิดไฟให้หน่อยตอนนั้นเพิ่งย้ายไปอยู่ใหม่ๆเดือนแรกตอนนั้นถ่ายเรื่องสติแตกอยู่เป็นถ่ายลงงิ้วในศาลเจ้าแต่งเซตเป็นงิ้วแล้วก็แอนดิวจอห์นดีแลนก็ยืนกันอยู่แล้วก็จะว่าแอคชั่นก็พักนึงมีคนแก่มายืนเราก็ดูมอนิเตอร์บอกเอาคนแก่ลงไปเขาจะถ่ายหนังคนแก่แต่งชุดแบบผ้ามันน่ะเราก็ยังไงก็ยังเห็นอยู่นี่ไงแต่เขาก็บอกว่าไม่มีนี่ไงเราก็ยังไงดีก็กลัวก็เลยเดินเข้าไปจุดธูปเพื่อขอเข้ามาศาลว่าเราจะถ่ายเพราะเราต้องเผาโรงงิ้วด้วยไงพอเรากดเสร็จทุกคนดาราเข้าไปเสร็จพอเงยหน้าขึ้นมาลุงคนที่ยืนอยู่นั้นอยู่ในรูปเลยรูปจากนั้นรีบถ่ายแล้วก็กลับเลยคนลุกเลยยืนยิ้มตาฟรีละของหนูมันเกิดขึ้นที่คอนโดเก่าค่ะคือเราชอบฟังเพลงใช่ไหมคะแล้วเราทุกครั้งที่ฟังเพลงจะปิดลำโพงอันใหญ่แบบมาเชลตัวใหญ่ปิดทุกครั้งที่ออกจากห้องอย่างเงี้ยแล้วมันจะมี iPad ที่เชื่อมกัน2 อันใช่ไหมคะเราต้องเปิดจาก iPad เพื่อที่จะเชื่อมลำโพงเสร็จปุ๊บวันนั้นไปทำงานแล้วกลับมาเพลงมันเปิดหนูก็งงว่าแบบเปิดได้ไงอะไรเงี้ยแบบทำไมถึงเปิดอะไรเงี้ยทีนี้ก็ไปดูว่าแบบอันไหนเปิดอยู่บ้างอะไรเปิดอยู่บ้างเงี้ยสรุปคือลำโพงมันเปิดแต่ iPad มันไม่ได้เปิดก็ไม่ได้คิดอะไรมันก็จะมีบางวันที่หนูอาบน้ำอะไรเงี้ยแล้วเปิดเพลงฟังอยู่ดีๆเขาก็ปิดเพลงหนูแล้วก็เปลี่ยนเพลงหนูไม่ชอบเพลงใช่เขาอาจจะไม่ชอบเพลงที่หนูฟังต้องเปิดเพลงฉลามดูเผื่ออ๋อแต่เขาชอบมากจนไปหาเจ้าของเพลงเลยนะแจ้งไหนแจ้งเล่าสิตอนที่ผมบวชเนี่ยที่วัดผาสุกแถวๆเมืองทองธานีก็คือตอนนั้นเป็นช่วงเบญจเพสบวชให้แม่เจ้าวาดเนี่ยก็โกนหัวสักพักเลือดมันค่อยๆไหลมาจากผมเลือดไหลลงมาตรงหน้าเนี่ยเป็นเลือดเลยใช่ครับเลือดไหลมาแบบเริ่มเต็มหน้าเลยเจ้าวาดก็บอกเฮ้ยจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบผมก็บอกว่าก็ต้องบวชเพราะว่าเลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไหลมาไม่หยุดเลยอะไรเงี้ยไหลเพราะอะไรขี้กากที่หัวแล้วก็นี่มันไปแล้วมันไปขูดเนี่ยเหรอเป็นรังแคครับ
มาค่ะเปิดศึกข้อที่ ราศีใดในช่วงนี้ฮอตระเบิดระเบ้อ 1 ตอบว่าราศี กรกฎทำไมต้องกรกฎ เพราะว่าฮอตจริง อ๋อเหร แบ อ บงานเข้าเยอะมากๆ แล้วก็เชื่อว่าเงินก็เข้าเยอะมากๆเหมือนกันค่ะ แล้วปีนจ้ะปีนตอบว่ารา รา ศี ศีพิจิกนี่น้องเบคทำไมต้องพิจิก เวลาเราทำงานด้วยกันแบบว่าน้องจะงานเดี่ยวค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกว่าฮอตระเบิดระเบ้อเลยตอนนี้ใช่ ทั้งหนังด้วยแล้วก็แบบว่าละครด้วย ทุกอย่างเลยที่ แล้วงานคู่กันล่ะ เยอะไหม เยอะค่ะเยอะๆ คือส่วนมากก็แบบว่าคนอยากเห็นแบบว่าอยู่ด้วยกัน ใช่ค่ะ มาที่มีนค่ะ แล้วมีนตอบว่าราศี ราศี เลยครับ กรกฎทำไมต้องกรกฎ ตามมาหลายอาทิตย์แล้วแล้วรู้สึกว่าต้องออกสักอาทิตย์แหละแล้วข้อเนี้ยมันยิ่งใกล้เลย แล้วก็เลือกอยู่ว่าจะเบคหรือจะฟรีน เสร็จแล้วก็คุยกับบอสว่าเดี๋ยวเราเลือกคนละอัน อ๋อมีแบ่งกันด้วย ใช่ ผมก็เลยบอกว่าผมเลือกฟรีนแล้วกันบอสจะให้เลือกเบคแต่บอสก็ตัดสินใจปฏิเสธหัวใจตัวเองแต่เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเลือกอะไร ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไง เล่นตามเกม เล่นตามเกม แต่เขาอาจจะเล่นตามหัวใจ แต่เราจะขอดูว่า เขาตอบว่า ราศีกรกฎ ครับผม ทำไมต้องกรกฎ ผมตอบเบคมาหลายรอบแล้วมันไม่โดนสักที อ๋อ ผมเลยไม่ตอบเราสักทีใช่ไหม งอนใช่ไหมหรือว่าไงงอนมันเป็นงอนให้รู้เหรอหรือไง ตอนนี้ชื่อผมขึ้นเทรนด์แล้ว นั่นแหละก็คือผมตามเบคมาหลายรอบแล้วไงมันยังไม่ออกสักที แต่ผมคิดว่ามันต้องมีฟินเบคสักอันหนึ่งก็เลยคิดว่าอันนี้แหละแบบลองดู ก็คือข้อเนี้ยมั่นใจมาก1 ใน 2 คนเนี้ยต้องได้ออกไปยืนข้างหน้าแน่นอน ใช่ แล้วนี่ตอบว่าราศี ราศีพิจิกทำไมต้องพิจิก เราติดตามผลงานเขา น้องเขาน่ารัก ใช่ มีทั้งซีรีส์ใช่ไหมคะ แล้วก็มี ห ห นั นั ง งด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไปโกอินเตอร์ไปนั่นนี่อีกอะไรอย่างเงี้ แฟ ย นคลับเยอะแยะ ใช่ แล้วราศีเนี้ย คุณเป็กเปรมเขาก็อยู่ในราศีพิจิกฮอต คือจริงๆ งา อ่ะ นเยอะ จะอวยผัว เฮ้ยแต่สามีเขานะงานฮอตมาก เนาะ นะ ยิ่งอายุเยอะมันยิ่งฮอตนะเรื่องงานน่ะ คือคุณเป๊กเนี่ยไม่ธรรมดา ตอบเบก พิ กี้ จิกค่ะ แล้วแจ๊คตอบว่าราศี ราศีพิจิกทำไมต้องพิจิกชอบน้องเขาตรงไหนปะเนี่ย คือต้องบอกว่าผลงานน้องคนนี้กำลังโดดเด่น ส มา บ ก ตาน้องสบตาน้องหน่อย ๆ แล้วก็ได้มีโอกาสเล่นกับพี่ซันนี่ พี่ชมพู่ด้วย แล้วก็รวมถึงพุ่มกับพี่มุกเนี่ย โอ้โห เป็นคน พี่มุก ที่แบบ เก่งนะ ได้เก่งมาก แล้วก็ไปดูน้องแสดงปุ๊บแบบเฮ้ยแสดงเก่งมากเลย อืม ซึ่งหลาย ๆ อย่างผลงานของน้องเนี่ยกำลังเติบโตไปได้ดี น่าจะเป๊ะเลย แล้วน้องต้องได้ออก คิดว่างั้น คิดว่างั้น ยังไงต้องได้ออกสักครั้ง โอกาสน้องเลย แล้วพี่พอตอบว่าราศี ราศีพิจิกทำไมต้องพิจิก เพราะว่าเขามีงานมาตลอด มีงานมาตลอดแล้วเขาก็เป็นคนที่เกิดเดือนพฤศจิกา ครับ คนพฤศจิกาเนี่ยเสน่ห์แรง ใครได้มาเป็นแฟนหรือว่าใครได้มาคบห เค รือย ว่า ไหม อะไร เค กั ย น มีกิ๊กอยู่ เคยมี ราศีนี้ไหม เคยมีกิ๊กอยู่ราศีพฤศจิกแล้วก็เป็นแฟนกันหลงหายเลยแต่ก็เลยคิดว่าน้องเป๊กกี้เนี่ยเขามีเสน่ห์ไม่ต่างชาติถึงไปบราซิล ถึง จีน ชอบ ใช่ถึงชอบก็น่าจะเป็นน้องเบกกี้แล้วที่สำคัญในเนี้ยในทั้งหมดเนี่ยก็มีคนแอบชอบเบกกี้อยู่นะ โอ้เหรอ ถ้าพี่วิเคราะห์คือใคร ก็ ไม่รู้เลย มันไงเนี่ย ดูออกเลยพี่วัดดูออกเลย ดูออก เกี่ยงไหมเกี่ยงไหม เจ็บคอแล้วครับ เจ็บคอแล้วครับ ราศีใดในช่วงนี้ฮอตระเบิดระเบ้อ นิกกี้ ครับผม และนิกกี้ตอบว่าราศี กรกฎจานุปีน ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ ไม่ฟีนก็เบกกี้ ผมกล้า แล้วทำไมถึงมาที่ฟรี เชียร์ ล่ะ จะเชียร์น้องฟรีนจังเลย ก็เชียร์ฟีนนี่ผมตามฟีนมาตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วผมก็ได้ยอดฟอลมาเยอะมากเพราะทุกคนนี้ไอจีผมเป็นคนอันฟอลโล่นะ แต่ตั้งแต่เชียร์น้องฟีนนี่ก็คือคนตามผมมาแบบ เพิ่ม ตามเพิ่มแล้วผมเชียร์มา3 อาทิตย์แล้ว ฟีนน่าจะได้แล้วยอดฟอลเขาติดตามตลอดเกือบ3 ล้านแล้ว คนคอมเมนต์20,000 30,000 ตอนนี้คนก็คอมเมนต์นะ คนคอมเมนต์ ประมาณ 60,000นะตอนเนี้ย คอมเมนต์ ไอ้ ว่า นิกกี้เป็นใครอ่ะทำไมต้องมาวุ่นวายกับน้องด้วย บาเตอร์ บาเจอร์ ฟีนบาเตอร์ฟีนบาเตอร์ซัพพอร์ตเฮอร์ forever เนี่ย เป็นไงก็ขอตามน้องสาวต่อไป โอ้ยน้องสาว น้องฟีนครับ ตอนนี้ยอดฟอลเกือบ3 ล้านกว่าแล้ว ฝากแฟนคลับมาฟ้องพี่ด้วย ฝากกดสับปะรดช่องพี่นิกกี้ด้วยนะคะ โอเค ช่องเขาชื่ออะไรอะคะ นิกกี้นาชัด โอ ค่ะ เคบาเตอร์ แม่ต คุ อ ณ บ แม่ ว่า ตอบเลย ราศี ราศีพี่เดอร์
ราศี หนึ่งราศี เจอ ราศีพิลึกราศีพิลึกอ่า ใครอ่ะ ทำไมถึงเป็นราศีพิลึก อ๋อเบกกี้ เพราะว่าเห็นเขาอ่ะท่าทางอ่ะเขาอนาคตดีมากนะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้อ่ะข้างก็ดี ตอนนี้เขามีข้างด้วย อ๋อแม่บอกว่าถ้าผู้หญิงมีคางจะดี ใช่ใช่ใช่เขาดีมาก เพราะฉะนั้นอนาคตเขาคงจะดี ดูจากโงเฮง หนูเฮง พี่ตุ้ยค่ะ แล้วพี่ตุ้ยตอบว่าราศี พิจิกทำไมต้องพิจิกถือเป็นการแกนโอเพนนิ่งและตอกย้ำความโด่งดังของน้องๆต้องพุ่งกันไปเรื่อยๆพุ่งกันไปเรื่อยๆแล้วตามมาหลายทีแล้วด้วยนิกกี้เขาตามน้องเฟรน 4 อาทิตย์แล้วครับ ผมตามน้องเบกกี้อ่า ตอบว่าราศี ราศีพิจิกทำไมต้องพิจิก น้ำเชี่ยวยาวเรือขวาง นั่นไง เพราะว่าทุกคนตอนนี้กระแสมาถึงนี้หมดเลย ครับ แล้วพูดตรงๆตั้งแต่ผมมาอัดเทปแรกจนถึงเทปสุดท้ายนะคำว่าออร่าแสงสว่างจากน้องเบกกี้และน้องฟิล์มมันมากมายมหาศาลเหลือเกิน จนไม่สามารถจะต้านทานแรงนี้ได้ ถ้าจะพี่ขอร้องสักอย่างได้ไหมครับเบกกี้กับฟิล์ม ครับ เมื่อกี้ทำบุญกับช่องนิกกี้ไปแล้วทำบุญกับช่องพี่หน่อยได้ไหมครับฝากไปกดซับสไครต์ช่องเดอะช็อคให้หน่อยนะครับ ฝากกด subscribe ช่อง The Shock นะคะ ขอบพระคุณครับจะได้เพิ่มยอด มาที่พี่ปุ้ยคนสวย อ่ะพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยค่ะ แล้วพี่ปุ้ยตอบว่าราศี ราศีราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ จริงอยากจะตอบทั้งคู่เลย แต่ว่าที่เขาบอกว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวาง ครับ มันเชี่ยวเยอะไปหน่อยเราก็เลยเบี่ยงมาทางนี้ เพราะเรารู้สึกว่าคนที่มันจะต้องโด่งดังสุดๆ มันต้องมีวิบากกรรมก่อนเราคิดอย่างนี้ แล้วหลังจากนี้ก็จะดีรุ่งขึ้นไปต้องดีขึ้นต้องดีขึ้น พอมันมีเหมือนเหตุอะไรปุ๊บให้เราข้าม ใช่ พอเราข้ามปุ๊บมันจะไปอีกนะ ใช่ เออ คนเราทุกคนน่ะมันเคยเจอเรื่องพวกนี้มาหมดทั้งนั้นแหละ แล้วเราก็ก้าวข้ามผ่านมันไป มันไม่มีใครที่ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ อาจารย์ลิงฟันทิ้ง ราศีที่ในช่วงนี้ฮอตระเบิดระเบ้อคือราศีราศีธนูครับ ราศีที่ในช่วงนี้ฮอตระเบิดระเบ้อได้แก่ ชาวราศีธนู ชาวราศีธนูนี่นะดาวหลายดวงกำลังโคจรเข้าเรือนลาภะเช่น ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวอังคาร1 4 3ดาวอาทิตย์นะดาวพุธ4ดาวอังคารเลข3เนี่ยนะครับ และดาวประจำตัวของชาวราศีธนู ดาวพระพฤหัสบดีกำลังโคจรพ้นเงาราหูหลัง17ตุลาคมมันจึงฮอตไง ที่ผ่านมามันติดลม ติดอารมณ์บางอารมณ์มีปัญหาไม่คล่องแคล่วปลอดโปร่งดังจินตนา หลัง17ตุลาดวงดีฟันธงต้องเลิกเฉาหันมาดูตัวเองนะมาลงมือทำอย่างสุดแรงสุดกำลังมีความหวังใหม่ๆความหวังเพื่อเราความหลังเพื่อคนรักของเราความหวังเพื่อลูกของเรามันหลายอย่างอ่ะมันจะพอดระเบิดระเบ้อเมื่อมีความหวังและกำลังใจเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ฮอตระเบิดระเบ้อได้แก่ราศีธนูฟันธงครับ บอสดูเด็กตรงนี้เลยครับบอส ยังเรียกเขาพดอยู่เลยพวก ปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ อุ้ย อีก 4 ปี 60 คำถามแรกนะ ใช่ไหม ผม อีก ว่า 4 ปีพี่อะ เพราะว่าเราเห็นอยู่ในวงการมานานมากไง แล้วตอนเนี้ยเอาจริง ๆ นะ ก็คือดูแลตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม เป็นพี่ป๋องปีหนึ่ง พี่เกิน10 09 อายุเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้ ตัวเลขทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าเราจะแบบหน้าเด็กแล้วก็แบบอัปเดตอย่างนี้ตลอดไปหน้าอัปเดตตลอดไป อยากลองทำแบบว่าหอแต๋วแตก X กับ 12 ราศีไหม ก็น่าทำนะ นี่ หอแต๋วแตก 12 ราศีเอ้า อุปกรณ์มา มา นี่ไม่เอานะ เบื่อแล้วตกเวลา โอ้โห เคยร่วมงานกันไหมเหรอ ถ้าไม่มีโซเฟียที่ไม่มีใครดูนะ เดี๋ยวไปดูเองก็ได้ เอานิกกี้อยู่หอใช่ไหมนิกกี้อยู่ตรงนี้เขาจะตกกระจายอยู่คนเดียว แล้วเราก็ช่วยด้วย แล้วพวกนี้ก็จะวิ่งเข้ามา อันนี้เป็นผีแล้วกันเพราะว่าไม่มีใครบอก เรื่องจากอะไรฮะพุ่งกับ ผี ฮะ ผี บอกที่สุดเดี๋ยวพี่ป๋องต้องบอกผีมา โอ นะ เค ตบมืออย่างงี้ผีก็ ผีมาครับตบมือผีมา ใช่แอคชั่นยัน มือแล้วอ่ะ ตบมือแอคชั่น ก็เราบอกให้ปมมือแล้วผีมา เข้าไป2 ครั้งมือแรกคือแอคชั่น โอเค มือต่อไป
ไปผีไม่มา ก็ไม่อธิบายอ่ะ โอเค แอคชั่น เกิดอะไรขึ้นพี่ในหอฉันสิในหอฉันมีผีอะแก เจ้าผีอะไร ผีอะไรครับผีอะไรคะอินโพไว้เอาเองเลยทั้งหมดเมื่อไหร่จะปรบมือเมื่อไหร่จะปรบมือเมื่อไหร่จะปรบมือทำหน้าตั้งนานเนี่ย โอ้ยแอคชั่นผีมาสั่งให้คนอื่นคัดเล่นต่อเขาถ่ายละครกันอยู่ มาขอพรครับ เขาถ่ายละครกันอยู่ถ่ายหนังกันอยู่ครับ ก็คือให้ลูกเพจเขาด่า โอเคสนุกสนานมากละครภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตก X กับ 12 ราศีอ่ะ AIS มอบซิมมงคลเบอร์ตระกูลหงส์มังกร คัดสรรอย่างดีโดยกูรูด้านศาสตร์ตัวเลขออกแบบ และจัดวางตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์นำความสำเร็จมามอบให้ด้วยนะครับมอบให้ด้วยครับพี่พจน์ครับ ค่ะ ได้ไปปุ๊บนะคะ ก็ต้องรีบเปิดใช้เลยจะได้ฮอตแบบปุ๊บปั๊บเลยฮอตดังระเบิดระเบ้อไปอีกนะคะ ครับ และข้อนี้ค่ะ ไม่มีคำตอบถูกเลย มีข้อหน้าให้แก้ตัวเดี๋ยวกลับมา สักครู่ครับเอาละครับผม กลับมาเปิดศึกกันต่อครับ เปิดศึกข้อที่ 2 ราศีใดในช่วงนี้โซเชียลทำพิษ นิวตอบว่าราศี ราศีกุมทำไมต้องกุม น้องมีนเนี่ยมีแฟนคลับเยอะ ไอ้ ที่ว่าโซเชียลทำพิษอะนิวคิดว่าน่าจะเป็นการแบบพูดคุยกันในแฟนคลับแล้วไม่อาจจะแบบอาจจะแบบมีบางอย่างที่ไม่ตรงกันหรืออะไรเงี้ยก็เกิดความไม่เข้าใจกันมั้งอันนี้คือการคาดเดา เพราะว่าในเรื่องส่วนตัวเขานิวว่าน้องเขาไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอาจจะมีเรื่องรอบๆตัวอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เกิดปัญหา ส่วนมากพอเรามีแฟนคลับเราต้องมันไม่รู้ว่าใครต้องการอะไรจริงๆนะ ใช่ พี่นิวนี่จริง ๆ ก็มีแฟนคลับนะ ตอนนิวจิ๋วของเขาว่า อ้าวเยอะสิ เฮ้ย พี่พศ เฮ้ย เป็นไรเปล่า ไม่เจ็บ ได้ไหม โอเคเปล่าได้ไหมจังหวะที่เขาล้มอ่ะ ห้องจำไม่ทัน กลัวไม่กล้า เอางี้ ไม่ได้ขออีกที มันไม่ได้ภาพมาสิภาพเหรอขออีกทีได้ไหมรอบนึงเหร ข อ ออีกทีได้ไหม ไม่กลัวมันไม่เบื่อ พจน์อานนท์ดับกลางรายการ โอ้โห กลางรายการ12 ราศีอ่ะ ไม่แต่นิกกี้นะก็ไม่น่าเป็นคนผลักพลนนท์นะ ผมไม่ได้ทำเลยพี่ มันผัก ไม่ ผมไม่ได้พา มือมันจับแต่มันเอาขาเขี่ย ใช่ นั่น โอ้โห ผมไม่ได้ผลักพี่ผมรักเขา มาที่แจ็คค่ะ แล้วแจ็คตอบว่าราศี ราศีกุมทำไมต้องกุม คือกลุ่มเนี่ยเพราะว่าจริงน้องมีนเนี่ยเขามีฐานแฟนคลับของเขาบางทีอาจจะตีกับกลุ่มแฟนคลับคนอื่นที่แบบว่าอาจจะทะเลาะกัน อาจจะแบบด่ากันไปกันมาโยนกันไปกันมาแล้วก็อาจจะมีบางคอมเมนต์แบบไม่นะคะ อ๋อ หรือแบบด่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีมันทะเลาะกันไงก็ขอให้ไม่เป็นราศีน้องแล้วกันทำไม ขอบคุณครับ ครับ พี่พศตอบว่ารา รา ศี ศีราศีมังกรทำไมต้องมังกร น้องนิวเขาแบบว่าตอนนี้เขากำลังตั้งครรภ์ใช่ไหมแล้วแบบจะเถียงกันไงในโซเชียลเถียงกันว่าผู้ชายผู้หญิงท้องกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นกระแสในโซเชียลจะเป็นน้องนิว ตอบว่าราศี ราศีมีนทำไมต้องมีน เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับโซเชียลเยอะพี่ YouTube ใช่ เราทำงานเกี่ยวกับ YouTube อะไรเงี้ย แล้วก็บางทีเวในการเล่นของเราเงี้ย เราก็เล่นกับผู้หญิง เราก็เล่น เราไม่ชอบหรอกแต่มันเป็นหน้าที่ มันเป็นหน้าที่มันเหมือนมันฝืนตัวเองอะ เออ แต่มันก็ต้องทำเพราะว่าคนมันจำไปแล้ว สาบาน สาบานแล้วก็ตายตะการเลยตายคู่พจน์อานนท์เลยทำไงคือทุกปีเราก็จะโดนแบบบานทัวร์ลงมารอบ2 รอบไปแล้วพี่แต่ว่าปีนี้มันเพิ่งมีรอบเดียวอะไรเงี้ยมันก็น่าจะมีอีกสักรอบ คิดถึง ใช่มันก็น่าจะมีสักรอบนึงก็เลยแบบปีละ2 รอบมันต้องมีอะ กับเลขาคนใหม่ป่ะ แล้วเราเนี่ยเราก็ชอบทำกับผู้หญิงไง เออ ก็เลยเงี้ยเวลาแบบว่ามีคนชอบมาด่าเราหรือว่าเราชอบเล่นพูดหยาบทั้งที่ตัวจริงเราเป็นคนที่น่ารักมาก สุภาพ ก็เลยคิดว่าอะไรไม่ดีให้เป็นเราดีกว่า ตอบตัวเอง เราดีกว่า โอเค มาดู แม่โซเฟียค่ะแม่โซเฟียตอบว่าราศี ราศีตุลทำไมต้องตุล เพราะว่าฉันเป็นคนสัญชาติฝรั่งเศสนะอยู่เมืองไทย 35 ปีพูดไทยยังไม่ชัด
อันนี้ฝรั่งเศสเหรอ เราฝรั่งเศสเหรอคะ สัญชาติฝรั่งเศสตอนนี้ อ้าวคุณแม่ไม่ใช่คน เขา จีน มา เหร จาก อ ฝรั่งเศส จีนกับฝรั่งเศส ใช่ไหม พูดภาษาฝรั่งเศสให้เขาฟังสิ พี่ลิงไอ้บอลพูดได้บอลพูดได้ บอลลองคุยฝรั่งเศสกับแม่ กมองตาเลฟู กอมันตาริวคือว่าเหมือนภาษาไท มาย คุยกับเขาไม่ต้องแปล จะบอกให้คนไทยเข้าใจกอมันตาริวคือเหมือนที่เราภาษาไทยสบายดีไหมใช่ไหมสบายดีก็มีคำศูนย์กับคำธรรมดา เราอะ เพราะฉะนั้นกับตรงมันตาริวูน่ะคือคำศูนย์เลย ฟอร์มอล เพราะฉะนั้นอย่าให้คนไทยรู้ เมื่อไหร่จะได้ฟังเขาคุยกัน เอ้ยเราฝรั่งเศสก็ได้เหรอ หนูเรียนนิดนึงค่ะ เอาดูอะไรมันเหมาะสมกันเลยบอลว่า เป็นแบบว่าราศีพิจิก ทำไมต้องพิจิก อันนี้เขาว่าโซเชียลเป็นพิษเนี่ยถ้าในยุคสมัยผมเนี่ยคือพูดในฐานะคนมีแฟนคลับมาก่อน มันจะมีความคิดเห็นที่อาจจะต่างกัน แต่ในโลกของ FC ของน้องๆที่ใหญ่กว่าเดิมอีกมากมหาศาลพูด3-4 ประเทศใช่ไหมที่น้องก็จะไปทัวร์อาจจะมีแบบความคิดเห็นแค่ภาษาก็พูดไม่เหมือนกันละแต่ถ้าเกิดพูดภาษาอังกฤษเดียวกันอาจจะมีอะไรสักอย่าง บางคนบางประเทศบางกลุ่มด้วยซ้ำนะขนาดประเทศเดียวกันบอกอย่างนี้น่ารัก อาจจะไม่ได้ บางคนบอกว่า เออ ไม่อ่ะจะไม่โอเค ใช่ มัน ใช่ ยาก เพราะว่าในยุคของผมก็ยังมีเรื่องที่อาจจะแบบไม่ถูกหูกันออกมาทางการพิมพ์ดีดอะจากปลายนิ้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ต้องมีอะนิดๆหน่อย ลุงป๋องล่ะบอกว่าราศี เห็นด้วยเหมือนน้องตุ้ยครับเห็นด้วยเหมือนน้องตุ้ยเพราะคือน้องตุ้ยเขาก็เป็นแบบว่าเอฟมาก่อนมีแฟนเก่าเหมือนกันนะคราวนี้ด้วยความที่อย่างที่บอกโลกมันดูเวอร์ไวด์มาก ไม่เกี่ยวกับน้องเลย แต่ว่าแฟนคลับบางทีการสื่อสารเข้าใจว่าเป็นไปได้ว่า ความหมายเดียวกันแต่ศัพท์บางคนละศัพท์ความหมายเดียวกันแต่บางคนละความหมายแบบเนี้ยมันก็อาจจะตีความไปกันได้แต่ว่าน้องไม่รู้เรื่องหรอกแต่แฟนคลับมันเยอะมาก ก็อาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้ แต่เป็นเรื่องที่ดีนะ ค่ะ อ่า ค่ะพี่ปุ้ยตอบว่าราศี ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่ป๋องเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องของการสื่อสารคนในปัจจุบันเนี่ยจะพูดคุยกันด้วยภาษาเขียนภาษาพิมพ์ ค่ะ ซึ่งมันทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดกันได้ เพราะน้ำเสียงมันแตกต่างกันได้ ถูกบางทีอ่ะแบบคุยกันแล้วเอ๊ะทำไมเขาพูดกับเราอย่างนี้บางทีคุยกันเรื่องงานไม่เหมาะเราควรจะยกหูคุยกันเลยเคลียร์กันไปพี่ปุ้ยเข้าใจว่าราศีสิงห์เพราะว่าเหมือนเคยอ่านดวงสิงห์ สิงห์ อืม คิดว่ามันน่าจะมีปัญหา น่าจะมีปัญหา สำหรับตัวเขาแหละคนเดียว เราไม่เอง มีคนตอบเราเยอะเลย แล้วเบกกี้ตอบว่ารา รา ศี ศีราศีมีนทำไมต้องมีน คือหนูรู้สึกว่า anybody ที่ have แบบ social media หรือแบบ แฟนคลับ ใช่ มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะได้ opinion ที่เยอะ เช่น negative positive แต่เรา คื ก็ อ ต้อง มีทั้งด้านบวกด้านลบ ใช่ เป็นเรื่องปกติ แต่เราแค่ต้องเลือกว่าเราจะรับอันไหน ตัวเราเอง เคยมียัง ตัวเรา เค เอย ง เจ โอ้ เยอะแยะ มันมีบางคอมเมนต์ที่ทำให้เราเสียใจไหมลูก มีค่ะ มีค่ะ แล้วเราข้ามไปได้ไง เราก็แค่ต้องคิดว่า it's okay คนนี้ไม่รักก็ไม่เป็นไร แต่ยังมีอีกหลาย ๆ คนที่รัก ถูกต้อง มีคนอีกมหาศาลที่รักเรา แล้วเราอย่าเสพเยอะ เดี๋ยวเครียด เออ มันแค่จุดหนึ่งถ้าเรา ถูก ใช่ วนอยู่ตรงนั้นอะเราก็จะมองไม่เห็นคนที่รักเราแล้วก็คอมเมนต์ดีๆอีกเยอะเลย ใช่ค่ะ แล้วฟินตอบว่าราศี ราศีมีนทำไมต้องมีน เพราะว่า เอาละกูชัดละ นั่นน่ะสิ รอบสอง ถ้า เนี่ย รู้สึกว่าพี่นิกกี้อยู่กับโซเชียลมีเดียเยอะมากด้วยการทำงานอะไรของเขาใช่แล้วรู้สึกว่าต่างคนมันจะมีต่างความคิดอะค่ะ แล้วเขาสามารถที่จะแบบรับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นโดยแบบสาธารณะได้เลยแล้วก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเกิดขึ้นกับพี่นิกกี้ เนาะจริงๆ ถ้าไม่ชอบ ก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรก็ได้เนาะทำไมถึงต้องมาพิมพ์บอกว่าฉันไม่ชอบเธอเพราะอะไร แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ค่ะมาที่มีนค่ะแล้วมีนตอบว่าราศี ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุนบอล คือตอนแรกผมคิดไม่ออกนะผมแบงค์เลย คิดไม่ออกเลย แล้วอยู่ก็มีเสียงว่าแน่เลย ผมก็หันไปหรอทำไมล่ะเขาบอกว่านี่ไงวันนี้ไงที่ชงเขาจริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดอะไรเขาไม่ได้มีความสนใจจริงๆ เข้าใจแต่พวกเราแซวเล่นพวกเราแซวเล่น จริงแต่เขากังวล จริงคืออะไร จริงคืออะไร จริงครับคืออะไร แซวเล่นครับนี่แหละครับผมก็เลยตอบเขาเพราะเขาพูดมาว่าแน่เลย บอนส์ค่ะ แล้วบอนส์ตอบว่าราศี ราศีมังกรทำไมต้องมังกร พี่เขามีน้องไงถ้าเขาแบบคุกคีกับโซเชียลเยอะอ่ะมันอาจจะเป็นผิดมันแบบอาจจะไม่ดีต่อเขาได้แล้วก็ต่อน้องได้ เพราะว่าผมเห็นแบบดราม่าเด็กเยอะช่วงนี้แบบว่า ดราม่าการเลี้ยงเด็ก ใช่กันเลี้ยงเด็กปุ๊บทำไมถ่ายน้องลงทำไมบางคนบอกว่าไม่อยากให้ถ่ายอะไรเงี้ยใช่บอกว่ามันสุ่มเสี่ยงในการเล่นโซเชียลครับผม
โอเค มา เอา อา ว่า จารย์ลิงฟันทิ้ง เอาเลย ราศีที่ในช่วงนี้โซเชียลทำพิษคือราศี กรกฎ มีคนตอบถูกนะครับ ราศี ราศีกรกฎ ราศีกลุ่มและเอาเลย มีคนตอบถูกไหม มังกร มีคนตอบถูกไหม ราศีมังกรมีนครับ เฮ้ย ได้ดูหัวข้อโซเชียลจะทำให้ชิบหาย ไม่ตอนเอาทอง ราศีที่ในช่วงนี้โซเชียลทำพิษได้แก่ราศีกุมและราศีมีน อาจารย์จะบอกให้ชัดเลย ให้ชี้ชัดไปเลยแบบฟันธงว่า ลัคนาราศีกุม ระวังเรื่องรักใคร่ๆปัญหาเรื่องเงินทองที่ให้เขาหยิบยืมหรือใช้เกินตัว ระวังก็คุณใช้โซเชียลติดต่อใครสักคนหนึ่งเป็นเสียโอนไวอ่ะเสียหายไหมนะแล้วเรื่องเงินน่ะหลายทางทั้งหลอกลวงและเต็มใจ และที่สำคัญเต็มใจคืออะไรที่ทำให้เป็นพิษแล้วคุณมารู้ตัวทีหลังนี่มันไม่รู้จะทำอะไรระวังนะกลุ่มเรื่องนี้มีนล่ะมีนระวังเรื่องความใจอ่อนและเกรงใจเขาทักมาเขาเล่าเรื่องสารพันช่วงนี้คุณต้องบอกเลยคนรอบตัวหมอลักษณ์เขาบอกเอาไว้จะมีพิษมีภัยจากเรื่องสื่อโซเชียลดังนั้นเพื่อนๆและทุกคนอย่ามายืมเงินอย่ามาขอให้ช่วยค้ำประกันนู่นนี่นั่นอย่ามาขายของไม่เอาปิดนะต้องระวังในช่วงนี้และคุณจะพ้นจากเรื่องนี้เมื่อไหร่ว่าช่วงนี้ก็คือวันที่17 ตุลาเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้โซเชียลทำพิษได้แก่ราศีกุมราศีมีนฟันธงครับ ข้อนี้ค่ะมีคนตอบถูกทั้งหมด 5 คนนะคะ มีนิว มีแจ็ค มีนิกกี้ มีเบกกี้ แล้วก็ฟรีน5 คนนี้จับทองค่ะ รอบนี้นะคะคือรอบหนึ่งฝันถุงค่ะสนับสนุนโดย AAS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย สองคนนี้ตอนนี้รู้สึกยังไงคะ ดีใจเพราะหลานผมอาจารย์เป๊กกับพี่ชายผมค่านมหลาน และนิวนะคะคือผู้โชคดีค่ะ ได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AAS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย Congratulations นะคะขอบคุณมินนี่ด้วยนะคะและที่สำคัญขอขอบคุณผู้ร่วมตึกทั้ง 12 ท่าน 12 ราศีด้วยค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment Instagram และ TikTok Polyplus จัดให้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ